สวัสดีครับพบกับช่อง AN อีกแล้วนะครับนะวันนี้ก็มาแก้อาการอีกแล้วครับอาการนี้เป็นโรคประจำตัวของวีโก้นะครับโตโยต้ารักวีโก้นะครับนะแทบจะทุกตัวเลยนะครับนะตัวนี้เนี่ยเป็นเกือบทุกคันนะครับต้องง่ายๆนะอาการมีอยู่ว่าเรือนไม้นะครับนะตัวเรือนไม้นะพวกไฟทีเบลพวกอะไรพวกนี้มันรวนไปหมดเลยครับนะก็บางครั้งบางคราวถ้าหนักๆมากๆก็ ไม่วัดรอบไม่ขึ้นไม่ขึ้นความร้อนไม่ขึ้นอะไรพวกนี้นะครับอาการนี้นะครับทำไม่ยากนะครับท่านก็เองก็สามารถทำได้นะครับนะก็อันดับแรกก็เริ่มถอดกันก่อนเลยนะครับวิธีการถอดเนี่ยผมอาจจะไม่ได้แสดงละเอียดมากนะครับนะหลักๆก็คือมีน็อต4แฉกตัวหนึ่งตรงกลางนะฮะแล้วก็ถอดเอาดึงเอาหน้ากากออกมาได้ตรงๆเลยครับเสร็จแล้วก็จะมีน็อตนะ3ตัวนะครับยึดอยู่นะยึดเรือนไม้อยู่นะครับจากนั้นก็ดึงออกมาได้เลยครับดึงออกมาตรงๆเลยนะครับเขาไม่ได้มีสลักอะไรอยู่นะเสร็จแล้วก็มาถอดคอนเนคเตอร์นะครับถอดเอาเรือนไม้ออกมานะครับจากนั้นถึงขั้นตอนการลื้อแล้วครับเราต้องลื้อหน้ากากหน้าออกก่อนนะเพราะว่าแผงวงจรเนี่ยมันอยู่หลังเรือนไม้นะครับหลังเข็มนะครับเพราะนั้นต้องถอดออกหมดเลยนะครับถอดข้างหน้าถอดนี่นะครับฝาหลังนี่ก็ต้องถอดด้วยนะครับเพราะว่าสลักมันติดอยู่นะนี่นะครับถอดเรือนไม้ออกเลยครับถอดเข็มนี่ก็สามารถดึงออกได้ตรงๆเลยนะครับแล้วก็ถอดเนี่ยครับตัวสลักล็อกนะดันป๊อกออกมานะครับนี่ครับนะแล้วก็ค่อยแงะนะครับแงะทุกด้านเลยนะครับนะแงะออกมาแผงวงจรก็จะออกมาประมาณนี้นะครับนะตรงนี้เนี่ยจะมีคาปาซิเตอร์นะครับหรือ C นะอยู่5ตัวด้วยกันนะครับเราก็ซื้อมาเลยครับทั้งชุดนะชุดหนึ่งไม่กี่บาทครับหลัก10นะแต่ว่าค่าเปลี่ยนนะอาจจะหลายตังค์หน่อยนะครับถ้าไม่ได้ทำเองนะตัวนี้เนี่ยเป็นแบบเซอร์เฟซเมาส์นะครับนะก็คือมันอยู่บนปิ้นนะเพราะฉะนั้นการบัดตีอะไรจะค่อนข้างทำยากนิดนึงนะครับอย่าพยายามฝืนงัดมันออกมานะครับนะเพราะว่าอาจจะทำให้ปิ้นขาดได้นะถ้าปิ้นขาดนี่ไปอีกเรื่องเลยครับต้องมานั่งต่อปิ้นอยู่นะนะครับก็ค่อยๆเอาหัวแรงจี้ไว้นะครับแล้วก็ค่อยแงะขยับทีละนิดให้มันหลุดออกมาเองนะครับถ้างัดออกมาเลยเนี่ยลายปิ้นส่วนมากจะหลุดติดออกมาด้วยนะครับพอเปลี่ยนครบ5ตัวเสร็จปั๊บก็นั่นแหละครับนะตัวสุดท้ายนี่ก็ตัวเล็กสุดค่อนข้างจะทำยากนิดนึงเนื่องจากมุมมันไม่ได้นะครับมุมให้จับเนี่ยมีน้อยมากนะครับเสร็จแล้วก็ประกอบกลับเลยครับนะประกอบกลับนี่ระวังเรื่องไอ้ตัวเข็มหน่อยนะครับเพราะว่าก้านเข็มเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนนะเวลาใส่ก็พยายามให้ตรงล็อกพอดีนะครับอย่าไปฝืนอย่าไปยัดมันนะครับนะใส่ให้อยู่ตำแหน่งต่ำสุดทุกอันเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเข็มเลื่อนไม้กับเข็มวัดรอบเนี่ยมันคนละตัวกันนะครับนะใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ออกมาจะประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับนะถ้าสนใจนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในคลิปนี้ด้านล่างเลยครับ